สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาพักเรื่องของ Geometry Node กันไว้ก่อน โดยผมจะมาสอนพื้นฐานการปั้นนะครับตัวรูปทรงด้านท้ายนะครับของเรือดำน้ำไททันนะครับซึ่งมันจะมีเครื่องมือในโปรแกรม Blender อยู่2ตัวที่ผมอยากจะสอนมือใหม่ให้ได้ใช้งานกันเป็นนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องพิจารณาก่อนว่าตัวรูปทรงด้านท้ายเนี่ยมันเป็นทรงประเภทไหนสิ่งที่ผมหมายถึงว่าอ่ทรง primitive นะครับในโปรแกรม Blender เนี่ยก็จะมีเป็นพวกลูกบาศก์เป็นวงกลมทรงกระบอกเป็น icosphere อะไรพวกนี้เนี่ยณที่นี้นะครับผมคิดว่าผมจะเอาตัววงกลมนะครับเป็น circle นะครับ ปรับค่า vertices ใช้32แบบเดิมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการหมุนนะครับในแกน y อ่าแล้วก็สเกลวางนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมเข้ามาใน Edit Mode แล้วก็ทำการ Copy นะครับหมุนนะครับกด Ctrl ค้างด้วยนะครับอ่า แล้วนำมาวางไว้ที่ส่วนด้านปลายนะครับเกือบปลายสุดนะครับโอเคเราจะได้ส่วนด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะครับตัว Circle วิธีที่ผมชอบใช้เลยก็คือการดราฟจับภาพนะครับตัวภาพเนี่ยต้องอยู่ในมุมมองที่flat ที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดการ distort น้อยที่สุดผมก็จะเริ่มนะครับ Copy มาในแกน x วางไว้คร่าวๆก่อนตัวนี้เวลาสเกลนะครับถ้าอยากให้ด้านบนนะครับมันอยู่เท่ากันเราจะใช้เลือกที่จุด vertex ตัวนี้นะครับผมจะใช้คำสั่งเป็นภายเมนูของ Machine Tools นะครับแต่ถ้าเป็นในโปรแกรม Blender ปกติเนี่ยก็จะเกี่ยวในเรื่องของSet 3D Cursor นะครับลองไปดูพวกคีย์ลัดได้นะครับผมจะเซตมาที่ตัว vertex ตัวนี้นะครับ 3D Cursor แล้วเปลี่ยนนะครับ transform pivot point นะครับเป็น 3D Cursor แล้วก็เลือก Edge Loop ตัวนี้นะครับสเกลตามนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ย้ายนะครับให้ 3D Cursor มาตาม Edge Loop เมื่อเราวางเสร็จแบบนี้แล้วผมก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวานะครับมาที่ Edge Mode แล้วก็ Bridge Edge Loops นะครับอันนี้เราก็จะได้เป็นรูปทรงคร่าวๆขึ้นมาแล้วเซตเราพิจารณาดูรูปทรงตัวนี้เราต้องการดึง Geometry ลงมาอีกแล้วก็เพิ่ม Loop Cut นะครับเช่นเดิมครับปรับ 3D Cursor มาที่ตรงนี้เราใช้ 3D Cursor เป็น Pivot Point เพื่อว่าให้เวลาเราสเกลเนี่ยมันจะสเกลลงใช้ตัว 3D Cursor เป็นแกนนะครับสเกลจาก 3D Cursor แทนที่ว่าเราจะสเกลอย่างเงี้ยสมมุติปรับเป็น individual origin นะครับมันจะกลายเป็นแบบนี้แทนทำให้การปรับมันยากนะครับอันนี้คือหลักการใช้ 3D cursor นะครับเราควรต้องใช้ให้คล่องเสร็จแล้วเราก็เพิ่ม loop cut อย่างที่ผมเคยสอนนะครับค่อยๆเพิ่มเข้าไปแล้วก็เซฟไฟล์นะครับ พอเพิ่ม loop cut เสร็จแล้วเนี่ย
ในการที่เราอยากจะกระจายนะครับให้ตัว Edge มันมีช่องไฟที่ใกล้เคียงกันนะครับผมจะเลือก Edge Loop ตัวนี้อันหนึ่งมาที่ Edge ไปดูที่ Select นะครับเลือก Select Loops นะครับแล้วก็ Edge Rings มันก็จะเลือก Loop Cut Edge Loop นะครับตามนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วมาที่ Add-on ตัวแรกนะครับ Loop Tools นะครับอันนี้เป็น Add-on ที่ต้องลงนะครับประจำโปรแกรม Blender นะครับวิธีการลงมันเป็นของฟรีอยู่แล้วเราเข้าไปที่ Extension นะครับแล้วก็ลงได้เลยนะครับวิธีการลงผมจะไม่สอนแล้วกันเพราะมันเป็นพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับคำสั่งที่ผมจะใช้ก็คือ Space นะครับ พอเรากด Space เสร็จแล้วตัว Edge Loop นะครับมันก็จะทำการด้านตัวขวางเนี่ย Space อะระยะห่างมันจะออกมาเท่ากันนะครับแล้วเราสามารถเลือกได้อีกว่าจะให้ Edge Loop เนี่ยมันเป็นหน้าตาออกมายังไงนะครับ ให้เราลองปรับเล่นกันดูนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดูดีที่สุดและอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้ลงเลยก็คือเราเริ่มเหมือนเดิมนะครับ Edge Ring นะครับผมคลิกขวานะครับ Set Flow นะครับอันเนี้ยก็คืออีกหนึ่ง Add-on เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ตรง Description นะครับไปโหลดมาลงกันได้ Set Flow อันนี้คือตัว Add-on ที่ช่วยกระจายนะครับแล้วก็ช่วยตั้งค่าของ Edge สำหรับ Add-on Set Flow ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมจะลอง Bevel ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองปรับให้ Edge นะครับมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วถ้าผมอยากจะทำให้มันกลับมาเนี่ยหมายถึง Flow เนี่ยมัน Flow Curve ได้สวยเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้ Add-on ตัวเนี้ย Set Flow นะครับแล้วก็กด Set Flow เห็นไหมครับตัว Add-on นะครับมันจะพยายามทำให้ Flow เนี่ยอย่างเช่นช่องระยะห่างระหว่าง Edge เนี่ยกลับมาดูสวยเหมือนเดิมนะครับอันเนี้ยเป็นคอนเซปต์คร่าวๆเวลาเราไปเจอนะครับงานประเภทอย่างนี้เวลามันโฟลว์เราดูว่าโฟลว์อะในแต่ละเซกชันของ Edge เนี่ยมันดูไม่ค่อยต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะใช้ Add-on ตัวนี้นะครับมาเพื่อช่วยให้การเซตนะครับอย่างเช่นผมจะลองทำให้ดูนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเซตแล้วเนี่ยมันจะดีเสมอไปนะครับเราต้องดูเราต้องลองนะครับโอเคอันเนี้ยเห็นผมทำให้ดูมันจะปรับให้เค r ร์ฟนะครับ สวยขึ้นแต่อย่าลืมนะครับมันไม่ได้รูปทรงที่เราต้องการหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้เสมอไปเราอาจจะใช้แค่บางส่วนส่วนตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ผมลองปรับมาอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะดึงกลับไปณจุดที่ตัว Add-on คิดว่าเนี่ยมันโฟลว์ได้ดีที่สุดกับส่วนอื่นนะครับให้ใช้ ให้เป็นประจำนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจาก Set Flow นะครับมันก็จะมี Set Curve นะครับผมจะใช้ Set Flow กับ Set Curve เป็นหลัก Set Curve นะครับก็ง่ายๆนะครับเวลาเรามี Curve อย่างนี้นะครับ
มันดูไม่สวยเนี่ยเราลองเซตเค Curve ได้แต่ผมต้องเติมให้มันมี Geometry ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับตัว Curve เนี่ยมันก็จะพยายามเซตให้มันดูสวยกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็ลองปรับค่านี้ได้นะครับอันเนี้ยผมยกตัวอย่างเป็นงานมีดเนี่ยที่ผมจะใช้บ่อยนะครับเวลาผมลากดราฟต์เนี่ย Curve อะมันไม่สวยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้คำสั่งสองคำสั่งเนี่ย set flow กับ set curve ได้โอเคเมื่อเราได้รูปทรงตามนี้แล้วเราลองใส่ sub d ไปได้เลยนะครับถ้าจุดไหนมันดูว่ายังไม่ตรงนะครับเราก็สามารถปรับขึ้นมาได้นะครับให้ใกล้เคียงมากที่สุดกด Shade Smooth ไปด้วยในส่วนของหางด้านท้ายสุดนะครับตัวเนี้ยถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการปั้นมาก่อนนะครับอาจจะปิดตัวปลายได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับวิธีง่ายๆนะครับถ้าเวลาเราเจอปลายแบบนี้นะครับเราสามารถลองขยับมันให้มาใกล้ตรงนี้จุดนี้ที่สุดนะครับ เสร็จแล้วผมจะนำเอา Crosssphere ขึ้นมานะครับ Crosssphere ถ้าเราถ้าคนไหนเนี่ยไม่มี Machine Tools นะครับเราสามารถ Subdivide ตัวลูกบากได้นะครับกด Subdivide ไปก็จะเป็น Crosssphere นะครับแล้วก็ Apply Modifier ไป Crosssphere ที่เราต้องการจะใช้เลยนะครับต้อง Subdivide ที่3นะครับแล้วก็ Apply ไปก่อนนะครับเรามาดูจำได้ไหมครับว่าค่า vertices 32มันจะเท่ากันกับตัวอ่า circle นะครับที่เราเพิ่มมาในตอนแรกเสร็จแล้วนะครับเมื่อเป็น Crosssphere เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะยังไม่กลมดีสักทีเดียวนะครับเราสามารถกด Shift Alternate X นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวานะครับดูมุมซ้ายนะครับมันจะมีเขียนว่า To Sphere นะครับเป็นค่า1นะครับหรือเราสามารถใส่ไปนะครับเป็น Cast Modifier นะครับเป็น To Sphere นะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Apply Modifier ไปเราก็จะได้เป็น Crosssphere นะครับขึ้นมาแล้วตัว Crosssphere เนี่ย เวลาเราใช้งานนะครับมันจะ Subdivide ออกมาได้เนียนกว่านะครับเนียนกว่าพวก Icosphere หรือว่าเป็น UV Sphere นะครับพวกนั้นเวลาเรา Subdivide มามันจะมีอาการ Pinching ในบางจุดนะครับเสร็จแล้วจำได้ไหมครับเราตัวอ่าสุดท้ายเนี่ยเราหมุนที่กี่องศา25องศานะครับแล้วก็หมุน ดูนะครับว่าได้ไหมโอเคหมุนรู้สึกว่าองศามันอาจจะเพี้ยนไปจากเดิมนะครับเพราะตอนที่เราใช้add on นะครับในการทำให้ตัว Edge เนี่ยมันเท่ากันนะครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือการทำให้มันมา snap ที่ด้านบนจุดนี้ก่อนนะครับง่ายๆนะครับกด G นะครับกด B นะครับ
เลือกจุดที่ต้องการ snap นะครับแล้วก็ให้มันมา snap ตัวนี้เราสามารถเปิด wireframe mode เพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับพยายามให้มัน snap ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ย้ายนะครับ 3D cursor มาจุดนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็ทำการขยายมันนะครับให้ได้ใกล้เคียงนะครับ โอเค เราอาจจะต้องทำให้ตัวนี้อะมันแบนลงมานะครับวิธีการทำนะครับเราต้องปรับ 3D Cursor นะครับมาที่กึ่งกลางของตัวนี้ก่อนเราก็เลือก Edge Loop นะครับโอเคแล้วก็ลองกด Scale นะครับเลือก 3D Cursor เหมือนเดิม โอเคเมื่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการจอย2ตัวนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ต่อนะครับ bridge edge loop เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ dissolve ไปก่อนนะครับตัวนี้เรามาดูนะครับตัวเนี้ยเราสามารถใช้คำสั่ง set flow นะครับมันก็จะพยายามคำนวณนะครับให้งานเนี่ยออกมาตัว flow เนี่ยออกมาดูเนียนที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับเราสามารถเซตโฟลว์ได้เรื่อยๆนะครับโอเคตัวด้านปลายนะครับมันอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่าตัว geometry เนี่ยมันไม่ไม่ได้เนียนต่อเนื่องกันเราต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วอันนี้ก็เราก็จะได้เป็นรูปทรงด้านหลังแล้วนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับงานตัวนี้ถ้าเราดูแล้วมันจะมีดีเทลอย่างเช่นการตัดนะครับตัดด้านข้างอีกเนี่ยในส่วนเนี้ยเราสามารถแยกได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะไม่ทำเป็นตัวนี้ขึ้นมาอันหนึ่งเลย เราอาจจะเริ่มดราฟแค่ตรงส่วนเนี้ยขึ้นไปแค่นี้พอนะครับแล้วก็ทำส่วนด้านล่างเป็นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งตัว topology ที่ออกมาเนี่ยจะดูเนียนมากขึ้นนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถแบ็กอัพตัวเนี้ยเป็น Mesh ขึ้นมาได้นะครับเพื่อเอาไปใช้งานกับ Shrink Wrap Modifier แล้วก็ Data Transfer นะครับอันเนี้ยมันก็เป็นเบสิกที่ทุกคนน่ะสามารถนำไปปรับใช้กับงาน Hard Surface ไม่ว่าจะเป็นงาน Hard Surface ประเภทไหนเนี่ยเราจะใช้
ทั้ง Loop Tools นะครับแล้วก็ Set Flow Add-on เนี่ย2อันเนี้ยจะใช้ประจำมากนะครับถ้าใครที่ได้ดูวิดีโอผมสอนการปั้นงานต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายลงลึกแต่จะเห็นประจำนะครับผมจะเข้ามาใช้พวกคำสั่ง Add-on ตัวเนี้ยอยู่ตลอดนะครับยังไงอย่าลืมนะครับฝึกทุกวันแล้วก็พยายามทบทวนบทเรียนนะครับอะไรที่เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยเราลองย้อนกลับไปดูนะครับเราจะได้มุมมองใหม่ๆนะครับในการใช้งานแล้วก็ในการปรับปรุงเทคนิคของตัวเราเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ